สวัสดีครับวันนี้นะจะมาพูดสรุปนะครับทริปการเดินทางไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดียนะเป็นระยะเวลา3คืน4วันนะครับมีที่สารนานี่แหละที่ผมตั้งใจมากนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมโสนะครับแต่ที่สารนาเนี่ยนะเป็นที่สุดท้ายนะที่ผมยังไม่เคยไปนะครับใน4สังเวชนียสถานนะมีความเชื่อกับคนมากมายนะที่เชื่อว่าถ้าได้ไปกราบนะครับ4สังเวชนียสถานนะหมายถึงว่าความเชื่อในหมู่ชาวพุทธนะครับจะไม่ทำให้ตัวเองตกไปสู่อบายนะหลังจากละโลกนี้ไปแล้วนะครับอบายภูมิก็คือภพของนรกนะครับนรกใช่ไหมนรกแล้วก็เปรตนะครับแล้วก็สัตว์เดรัจฉานเนี่ยแล้วก็มนุษย์เนี่ยมันจะเรียงลำดับลงมาเงี้ยเขาจะไม่ตกไปสู่สี่อบายภูมินะอันนี้เป็นความเชื่อนะแต่ว่าผมไม่เชื่อเพราะว่าในความคิดของผมนะไม่ประกอบด้วยเหตุผลนะครับที่เชื่อว่าถ้าได้ไปกราบ4สังเวชนีทางพุทธศาสนาเราจะไม่ตกในอบายนะแต่เหตุผลที่ผมไปเพราะผมไปมาแล้ว3ที่นะครับก็คือที่ลุมพินีนะครับที่ประเทศเนปาลนะครับประสูติที่กุสินาราที่ปรินิพพานนะครับและก็ที่ตรัสรู้ที่พุทธคยาที่ไปอีกครั้งนี่แหละพุทธคยาแล้วก็ที่สารนาถก็อยู่ไม่ไกลกันนะอยู่ในเมืองสารนาถเนี่ยจะอยู่ในเมืองพาราณสีครับก็จะอยู่จริงๆก็ไกลกันนะ200 กว่ากิโลไกลเหมือนกันนะสารนาถเนี่ยผมตั้งใจมากเพราะว่าถ้าผมไปที่สารนาถปุ๊บ4สังเวชนียสถานเนี่ยก็จะจบเลยมีไก่มาแอบดูขอโทษนะบ้านข้างล่างใต้ถุนผมเนี่ยมันจะมีพวกสัตว์ประสาทเดินไปเดินมามีงูได้บางทีงูก็เดินไปเดินมานะเดินแบบเอาท้องเดินบางทีก็เลื้อยแบบนี้เขามาเอาตุ๊กแกกินไปเรื่อยเลยและที่ผมรู้สึกพอแล้วจบแล้วก็คือไปที่สารนาถใช่ไหมเพราะว่าที่นั่นผมไม่เคยไปนะครับและที่สารนาถเนี่ยก็จะเป็นที่ที่กงล้อธรรมจักรของการสอนธรรมะนะครับสอนธรรมชาติเนี่ยให้กับสรรพสัตว์เนี่ยให้กับสัตว์โลกซึ่งอย่างมืดบอดอยู่นะก็คือล้อให้ทำล้อเกวียนได้หมุนใช่ไหมก็คือที่สารนาถนี่แหละสำหรับผมเนี่ยจบแล้วไม่ได้หมายความว่าผมจะสำเร็จบรรลุธรรมอะไรนะแต่ว่าถ้าผมละโลกนี้ไปนะแล้วผมได้ไปเพียง3ที่อันนี้พูดในมุมมองของคนที่นับถือศาสนาพุทธนะไม่ได้พูดในมุมมองของคนที่ไม่ได้มีความปรารถนาในเรื่องแบบนี้แต่ว่าพอได้ไปในที่4ปุ๊บก็จบเลยประสบการณ์ในการไปนะถึงแม้จะเป็นระยะเวลาอันน้อยนิดนะแต่ว่าก็ใช้ทรัพยากรมากนะก็คือทรัพย์นะครับก็คือใช้กำลังทรัพย์ของเรา ที่จะเสียงไก่นะก็คือใช้กำลังทรัพย์ของเรานะมากนะเพราะว่าเราต้องเข้าใจนะคนที่จะไปเดินทางไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดียนะคือไม่ใช่ญี่ปุ่นนะไม่ใช่ออสเตรเลียนะที่จะมีแบบถนนหนทางที่สวยงามมีห้างสรรพสินค้าใหญ่โตมีอะไรให้เราตอบสนองทางการซื้อแบบที่เป็นวัตถุนิยมอะไรมันไม่มีแบบนั้นนะก็คือไปในดินแดนพุทธภูมิไปชนบทนะครับการเดินทางก็จะเป็นในรถบัสถนนหนทางก็เหมือนที่ท่านผู้ชมได้เห็นที่ผมแสดงในคลิปนั่นแหละอันนี้ก็เป็นการตอบสนองความต้องการตัวเองล้วนๆนะทีแรกเหมือนที่ผมเกริ่นไว้นะคลิปก่อนที่จะไปก็คืออยากจะไปที่ถ้ำอาจันต้านะครับอาจันต้าแล้วก็ถ้ำแอโรรานะแต่ว่าด้วยวันหยุดนะครับไม่พอแต่ว่าจากนี้ไปนะถ้ามีงบประมาณเพียงพอนะก็จะไปที่ถ้ำอาจันต้านี่แหละสำหรับอันนี้บอกบุญเลยนะสำหรับคนที่มีเงินนะถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนก็โอนมาในซุปเปอร์แตงก็ได้นะหมายถึงว่าคนที่อยากจะฝากเงินนะครับเอาไปให้ขอทานหรือเอาไปแจกเด็กๆก็ได้นะเพราะว่าผมมีความตั้งใจแล้วผมก็ทำแล้วด้วยแหละแต่ทีนี้ผมก็ให้เวลาเขาเดินมาขอนะผมก็ให้เลยเพราะว่าก็ถือว่ามาโลกเนี่ยแป๊บเดียวแล้วก็มาสะสมทานบารมีนะสะสมเสบียงผมก็ได้แสดงออกในการอธิบายเล็กๆน้อยๆเรื่องเกี่ยวกับหมาเจ้าโสนะครับซึ่งเขาก็เป็นหมาหัวใจพระธุดงค์นะก็คือหัวใจการเดินธุดงค์เขาก็เดินไปกับพระก็คือช่วยดูแลอารักขาพระใช่ไหมเขาก็สร้างสะสมกรรมดีแล้วก็ในบ้านปลายนะของเขากรรมดีนั้นก็ส่งผลให้เขาได้จากไปอย่างสงบนะครับมีคนดูแลเขาไม่ต้องตายแบบหมาข้างถนนนะไม่ต้องลำบากอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมได้นำมาเสนอนะสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะไปเหมือนที่ผมไปนะก็ไปตามที่ผมไปก็ได้นะก็ดูในอินเทอร์เน็ตนะมีเขาขายทัวร์อะไรยังไงนะเพราะว่าการเดินทางไปสังเวยนีสถานเนี่ยครับสังเวยนียสถานเนี่ยก็จะมี4ที่จะมาจากที่ผมไปก็มี2ที่ก็คือที่ตรัสรู้นะครับก็คือที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ครับแล้วก็ที่สารนาถนะครับก็คือที่หมุนล้อธรรมจักรใช่ไหมหมุนไปก็คือศาสนาพุทธเริ่มต้นที่นั่นแล้วก็เผ
แพร่นะครับเผยแผ่ไปทั่วโลกก็หมุนไปจนสุดพระอาทิตย์ก็คือไปถึงญี่ปุ่นเลยนะก็เป็นนิกายเซนนะแล้วก็มาอ้อมมาทางศรีลังกาแล้วขึ้นมาทางสยามเนี่ยก็เป็นแบบเถรวาทนะแต่ว่าผมโดยพื้นฐานส่วนตัวนะผมเป็นมหายานนะครับก็คือพุทธแบบมหายานก็คือพุทธแบบทางเอเชียตะวันออกครับคือแบบทิเบตแบบจีนแบบญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันเนี่ยก็คือทางนี้ก็คือมีโพธิสัตว์ครับก็คือเป็นแบบความเชื่อทางพระโพธิสัตว์นะก็จะมีความแตกต่างกันในด้านรายละเอียดกับพุทธมหายานที่นับถือทางอินโดไชน่าทางนี้ครับแต่ก็ไม่เสมอไปนะเพราะว่าเวียดนามอยู่ในอินโดไชน่าแต่ว่าเขาก็เป็นแบบพุทธมหายานนะก็คือคนละนิกายกับทางประเทศสยามเลยครับก็คือเพื่อนๆถ้าอยากจะไปตามก็ดูปัจจัยนะก็ดูทรัพยากรของตัวเองว่าสามารถซื้อทัวร์ไปได้ไหมถ้าจะไป4สังเวชนีก็จะเป็น9วันนะก็คือเดินทางไปจนครบครับใช้เวลามากแล้วก็ต้องเตรียมร่างกายเตรียมความพร้อมครับเตรียมไม่ใช่ไปได้ง่ายๆนะการไปแสวงบุญนะเพราะว่าการจากไปใช่ไหมบางคนก็ต้องมีพันธะมีภาระมีลูกมีหลานมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องดูแลต้องหาคนดูแลแทนในช่วงระยะเวลาที่ไปใครไปไม่ได้ก็ไประยะเวลาสั้นทัวร์3 วัน3 คืน 4 วันแบบที่ผมไปแล้วก็เก็บทีละสถานที่ก็ได้นะแบบที่ผมไปขอไปพูดมากลมเรอออกมานะผมอายุขนาดนี้แล้วก็คือไม้ใกล้ลงเรื่อยแล้วนะก็คือกำลังจะแปรรูปตัวเองแล้วก็เดินทางข้ามภพไปอีกภพหนึ่งตามบุญตามกรรมนะพอผมได้เดินทางไปครบถึงแม้ผมจะไม่มีความเชื่อว่าการได้เดินทางไป4สังเวชนีแล้วไม่ต้องตกอบายนะแต่ผมก็มีความมั่นใจในกรรมดีที่ตัวเองสร้างสมมานะพอผมได้ไปเห็น4สังเวชนีนะมันเกิดความสลดสังเวชนะครับสังเวยะนะครับก็คือมนุษย์มีระยะเวลาที่สั้นนะไม่มีอะไรเลยนะในชีวิตมันมาไม่ได้มาเอานะเราต้องมาสละออกมาให้นะครับให้ความรู้ให้ธรรมทานนะครับเพราะว่าชีวิตมันสั้นนิดเดียวนะเราไม่สามารถเอาอะไรจากอันนี้ไปได้นะจากโลกใบนี้นะถึงแม้จะเอาได้นะก็เอาได้แค่ในช่วงระยะเวลาที่อยู่บนโลกก็แค่วัตถุใช่ไหมพอจากไปก็จากไปเฉยๆไม่มีอะไรเลยถ้าเราไปอินเดียเนปาลนะเราจะได้เห็นประเพณีการชาปนกิจนะครับที่ริมแม่น้ำก็คือเผาใช่ไหมเผาด้วยไม้ครับท่อนฟืนครับแล้วก็เหลือแค่ไหนเขาก็จะโกยขี้เถ้าลงไปนะคนที่ยากจนนะยากไร้ไม่ได้มีเงินซื้อฟืนมากใช่ไหมเขาก็ศพบางทีเผาก็ไม่สามารถเผาจนหมดได้นะก็บางทีก็ยังเหลือเนื้อเป็นรูปร่างบ้างเขาก็โกยลงไปน้ำไปเลยแต่ถ้าพวกเศรษฐีมีเงินเขามีเงินซื้อฟืนจำนวนมากพอที่จะเผาจนไหม้เขาก็เผาจนเป็นขี้เถ้าเป็นกระดูกเลยแล้วก็โรยอัฐิโรยขี้เถ้าลงไปน้ำไปเลยเราได้เห็นสัจธรรมเราได้เห็นความสลดสังเวชของชีวิตนะครับไม่ใช่แต่ชีวิตมนุษย์นะชีวิตทุกชีวิตแหละถ้ายังอยู่ในการเวียนว่ายในวัฏฏะนะครับวัฏฏะสงสารนะวัฏฏะวนก็คือมันวนไปวนมาเนี่ยมันก็เดินวนเป็นวงกลมเนี่ยเป็นล้อเกวียนนะครับก็มันน่าสลดสังเวชนะสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดาเปรตนะครับสัตว์นรกเนี่ยมันถ้ายังต้องเกิดอยู่นะมันมีแต่ความทุกข์ผมก็มีความทุกข์มากเลยนะพอผมไปถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็ทำให้ได้ย้ำเตือนนะครับจริงๆแล้วความสุขไม่มีหรอกผมก็ไปก็ไม่ได้มีความสุขนะแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ย้ำเตือนนะครับให้ผมระมัดระวังในกรรมนะครับระมัดระวังทั้งหมดเลยทั้งกรรมชั่วนะครับกรรมดีเนี่ยเราพึงระวังนะเพราะว่ากรรมมันส่งผลหมดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการทำดีก็ส่งผลทำชั่วก็ส่งผลแต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะวาระอันนั้นมันจะถึงเมื่อไหร่นะครับการมาพูดในวันนี้นะก็คือสรุปนะครับหลังจากทริปการไปเที่ยวอินเดียในคราวนี้นะสิ่งที่ดีที่ได้นะมันมากมายมหาศาลเหลือเกินนะครับไม่ว่าคุณจะไประยะเวลาสั้นแค่ไหนนะพอผมไปนะตอนแรกผมคิดว่าพอแล้ว4สังเวชนีไม่ต้องไปแล้วแต่ว่าพอผมกลับมามันครบนะเหมือนกับว่าคาใจอยู่ก็คือถ้ำอาจันต้ากับถ้ำแอโลราครับเป็นกลุ่มวัดถ้ำนะก็คือเจาะเข้าไปในผนังเหมือนกับว่าเราต้องทำงานนะครับสะสมเงินเพื่อที่จะไปอันนี้แหละแต่ว่าไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าไปก็ดีนะก็คือในความเป็นสถาปนิกครับยังไงก็ต้องอยากเห็นนะเพราะว่าผมเกิดแล้วก็อยู่ในที่นี่ไม่มีอารยธรรมนะที่นี่ไม่ใช่เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมนะแล้วก็ไม่มีแม่แบบอะไรให้ดูเพราะฉะนั้นเราจะต้องพาตัวเองเดินทางไปดูแหล่งที่มันเป็นอารยธรรมเป็นต้นแบบศิลปะนะครับเพราะว่าอินโดไชน่าตรงนี้เป็นอยู่ตรงกลางระหว่างอารยธรรม
อินเดียกับอารยธรรมจีนครับแล้วก็อารยธรรมใหญ่เนี่ยก็จะส่งผลนะครับส่งผลงานมาที่ตรงกลางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่รับศิลปะวัฒนธรรมอารยธรรมจาก2อารยธรรมใหญ่ตรงนี้นะพอผมได้เดินทางไปเห็นอารยธรรมใหญ่อย่างเช่นเจดีย์พุทธคยานะถ้าเพื่อนๆเห็นนะก็จะรู้สึกมันมีรูปลักษณะเนี่ยเหมือนกับปราสาทเขมรโบราณนะปราสาทอังกอร์วัดปราสาทพนมรุ้งปราสาทเปียวิเฮียหรือหลายที่นะก็คือนั่นแหละต้นแบบมันก็ถ่ายทอดมานะพอเราได้ไปเห็นจุดที่มันเป็นต้นน้ำตกต้นน้ำตกแห่งอารยธรรมเนี่ยเราก็จะเข้าใจนะกระบวนการที่มันเกิดขึ้นนะครับพอเราได้ศึกษาทั้งประวัติศาสตร์สากลนะครับจากข้อมูลนะครับแหล่งข้อมูลอย่างวิกิพีเดียจากของต่างประเทศนะที่เขายอมรับกันนะโลกใบนี้เขาทำเป็นลำดับประวัติศาสตร์มานะเพราะว่าอินเดียเนี่ยเคยถูกปกครองโดยอังกฤษนะครับแล้วก็กองโบราณคดีของอังกฤษในวันนั้นนะก็ได้สร้างกองโบราณคดีของอินเดียขึ้นมาครับแล้วก็เรียงลำดับประวัติศาสตร์มาจนวันนี้ก็เหมือนประเทศเจริญทั้งหมดนะเขาจะมีการเรียงลำดับประวัติศาสตร์ที่มีหลักฐานนะครับทางโบราณคดีแน่ชัดนะแล้วก็เราสามารถเรียนรู้ได้นะพอผมได้ศึกษาและเรียนรู้จากประวัติศาสตร์สากลที่น่าเชื่อถือนะเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าอันไหนมันหลอกเราอันไหนมันโกหกเรานะซึ่งถ้าอยู่ตรงกลางตรงนี้นะซึ่งถ้าอยู่ที่ตรงนี้นะจะมีแต่เรื่องโกหกเยอะแยะไปหมดเลยนะในสื่อโซเชียลต่างๆนะซึ่งเขาสร้างขึ้นมาเพื่อกล่อมเกลาผู้ที่อาจจะมีสติปัญญาที่เพียงไปไม่ถึงนะครับเพราะว่ามีในพุทธประวัติอันหนึ่งนะตอนที่ท่านพระสารีบุตรนะครับอุปติสสะกับโกริตาครับคือท่านพระสารีบุตรกับท่านโมคคัลลานะครับหลังจากที่ท่านได้เจอกับพระอัสสชิแล้วใช่ไหมแล้วเห็นความงามสง่าของท่วงท่าของการพูดการจาบุคลิกภาพว่าท่านไปเรียนรู้มาจากใครนะครับคือไปเรียนธรรมมาจากสำนักอะไรนะครับพระอัสสชิก็บอกว่าเรียนมาจากสำนักโคดมใช่ไหมพระสารีบุตรก็ถามว่าครูของท่านสอนอะไรนะครับท่านอัสสชิก็ตอบว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีดับไปเป็นธรรมดาหลังจากนั้นนะอุปติสสะกับโกริตาก็คือพระสารีบุตรกับโมคคัลลานะเนี่ยก็รีบไปบอกอาจารย์ของเขาก็คือท่านอาจารย์สัญชัยนะครับอาจารย์สัญชัยนะเป็นผู้ที่มีสติปัญญามากนะอาจารย์สัญชัยรู้เลยนะว่าคนคนนั้นนะไม่ธรรมดานะแล้วก็อาจารย์ของพระอัสสชินี่ก็ไม่ธรรมดานะท่านอาจารย์สัญชัยถามว่าในโลกมีคนฉลาดหรือคนโง่มากกว่าท่านพระสารีบุตรกับท่านพระโมคคัลลาก็ตอบว่าในโลกมีคนโง่มากกว่าคือคนโง่มากกว่าคนฉลาดท่านอาจารย์สัญชัยก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราจะปกครองคนโง่อันนี้มันเป็นขั้นอภิปรัชญาเลยนะ 2,500 กว่าปีนะเรื่องนี้ยังสอนได้จนวันนี้นะก็คือคนที่เขาพยายามหลอกเขาทำสื่อหลอกเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆบางทีนะชนเผ่าหนึ่งไม่ได้มีอะไรเลยนะไม่ได้มีประวัติศาสตร์ไม่ได้มีหลักฐานอะไรแต่ก็สร้างให้ดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าคนที่สร้างนั้นนะเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะปกครองคนโง่เพราะว่าเขาไม่สามารถปกครองคนฉลาดได้เพราะคนฉลาดมันไม่เชื่ออยู่แล้วไอ้เรื่องที่มันโกหกตลอดเวลาแบบนี้แต่ว่าผมก็เลือกที่จะเล่าให้คนฉลาดฟังนะเพราะว่าถึงแม้ว่าคนที่มีสติปัญญาคนฉลาดจะน้อยกว่านะแต่ไม่เป็นไรนะชีวิตคนสั้นนิดเดียวนะเราไม่ต้องเสียเวลากับคนที่โง่นะเพราะมันเสียเวลาเปล่าๆนะนอกจากจะเสียเวลาแล้วยังเป็นการหลอกหลอนจิตใจหลอกหลอนมรรคของตัวเองนะมรรคก็คือหนทางของตัวเองที่จะไปนะคือหนทางของผมเจอตั้งนานแล้วผมก็ไม่หลงทางไม่ทะเลถลายแล้วเพราะว่ามันเสียเวลามันทำให้จิตใจเศร้าหมองอะพ้นจากภพนี้ก็ลงอบายอย่างเดียวอันนี้พูดแบบเล่าสู่กันฟังนะในฐานะคนที่หวังดีนะไม่ได้ว่าผมจะมีภูมิธรรมสูงส่งอะไรนะก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยเป็นปุถุชนนี่แหละปุถุชนธรรมดาก็คือคนสามัญที่เห็นได้ทั่วๆไปนี่แหละแล้วก็วันนี้นะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะเพราะว่าพูดมากไม่ดีนะเพราะว่าเราก็เกริ่นเป็นเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำจิ้มครับคือใครอยากจะลิ้มรสเค็มรสหวานรสเปรี้ยวยังไงก็ต้องไปชิมเองนะเพราะว่าผมจะพูดยังไงก็คนก็ไม่สามารถรู้ตามได้ว่ารสชาตินั้นเป็นยังไงนะวันนี้นะขอจบทริปการมาสรุปการเล่าเรื่องไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดียแต่เพียงเท่านี้แหละครับเพราะว่ามันดีมากนะขอเล่าบอกเลยนะสำหรับคนที่ดำเนินตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธะนะสัมมาสัมพุทธะก็คือผู้ที่รู้แจ้งโลกก็รู้แล้วว่าธรรมชาติเป็นยังไงใช่ไหมกฎของธรรมชาติเป็นยังไงกฎของกรรมเป็นยังไงมันส่งผลยังไงคือกรรมเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยากนะเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะคือมันมองไม่เห็นเลยแต่ว่ามันเราจะไปเห็นตอนที่มันส่งผลนะครับแล้วก็ระลึกได้ว่าเฮ้ยเหตุอันนี้ทำอันนี้ได้ผลเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยากครับคนก็เลยเชื่อได้ยากศาสนาพุทธก็เลยหายไปจากอินเดีย700 ปีนะก็เนี่ยเพิ่งมาฟื้นฟูใหม่ในยุคหลังนี่เองนะวันนี้นะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ